ในขณะที่เรื่องราวของการปล่อยคลิปเสียงความยาว 38 นาทีนะครับมองว่าเป็นการพูดคุยระหว่างกองทัพอากาศของเยอรมนีกับทางด้านเจ้าหน้าที่ของยูเครนนะครับเป็นการวางแผนร่วมกันเมื่อวันที่ 19 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาว่าทางด้านเยอรมนีนั้นจะให้ขีปนาวุธทอรัสเนี่ยกับยูเครนแล้วก็จะวางแผนในการโจมตีสะพานเคิร์สซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างไครเมียกับแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียนะครับคลิปเสียงนี้เนี่ยนะครับถูกผู้สื่อข่าวในรัสเซียนั้นเนี่ยมีการดำเนินการปล่อยกันออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านโอลาฟโชผู้นำเยอรมนีบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบเรื่องราวดังกล่าวแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าบริส ปิสโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนะครับก็ออกมาบอกว่าคลิปเสียงที่เป็นความยาว 38 นาทีเป็นการสนทนาของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพอากาศเยอรมนีเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนนั้นที่หลุดออกมาเนี่ยนะฮะก็บอกกับผู้สื่อข่าวคุณอย่าไปสนใจอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่สงครามข่าวสารของฝั่งรัสเซียนะครับที่เป็นความถนัดเพื่อต้องการปล่อยออกมาและบ่อนทำลายเสถียรภาพของเยอรมนีดังนั้นทุกฝ่ายต้องไม่หลงกลและจะต้องไม่เดินตามเกมของรัสเซียแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าคลิปเสียงนั้นเนี่ยจริงเท็จประการใดคุณผู้ชมทีนี้พอคลิปเสียงนี้ออกมาเนี่ยคือมันมีบางช่วงบางตอนในการสนทนากล่าวถึงความเป็นไปได้ของการให้กองทัพยูเครนเนี่ยใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลทอรัสของเยอรมนีซึ่งมีระยะพิสัยทำการเนี่ย500 กิโลเมตรไกลกว่าขีปนาวุธสตอมชาโดของอังกฤษและก็สกันของฝรั่งเศสพิสัยทำการเนี่ย250 กิโลเมตรนะครับในขณะที่สื่อท้องถิ่นในเยอรมนีเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยว่าคลิปเสียงที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันคือหายนะของข่าวกรองเยอรมนีนะคือคุณไปคุยกันยังไงให้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขารู้ได้หมดเลยว่าคุณคุยอะไรกันบ้างปรากฏว่าคุณผู้ชมครับทางด้านเดชปีเกลซึ่งเป็นสื่อของเยอรมนีนั้นก็ออกมาบอกครับว่าวันที่มีการประชุมเนี่ยมีการประชุมจริง19นะฮะกุมภาพันธ์ 2567เนี่ยนะฮะระหว่างทหารอากาศของเยอรมนีกับกองทัพของยูเครนแล้วเขาไปประชุมออนไลน์กันคุณผู้ชมแล้วไปใช้เว็บไซต์ประชุมออนไลน์เนี่ยที่ชื่อว่า webex.com นะฮะคือไปใช้เว็บนี้ในการประชุมแล้วก็บอกว่าเว็บนี้เนี่ยมันไม่ถูกเข้ารหัสนะมันไม่ถูกเข้ารหัสดังนั้นเนี่ยนะมันก็จะมีคนเนี่ยสามารถที่จะไปเอาเนื้อหาข้อมูลที่คุณคุยกันเนี่ยออกมาได้นะครับนั่นคือความน่าอับอายที่บอกว่าฝั่งของด้านความมั่นคงเยอรมนีไม่รู้เหรอนะฮะว่าการที่คุณไปใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ในการพูดคุยกันเนี่ยซึ่งไม่ได้ผ่านระบบด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันจะทำให้ข้อมูลนั้นเล็ดลอดกันออกมาซึ่งหลายฝ่ายก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เขารู้แหล่งแล้วละพวกคุณเนี่ยใช้ซอสตรงไหนคุยกันเขาจะไปเอาข้อมูลออกมาให้เดี๋ยวมันจะไปถูกนำข้อมูลออกมาเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียก็ออกมาบอกนะครับว่าดูจากพฤติกรรมของเยอรมนีนั้นเนี่ยบ่งชี้ชัดเจนครับว่าตะวันตกนั้นเนี่ยยังต้องการเนี่ยครับจัดการรัสเซียไม่ต้องการให้รัสเซียนั้นเนี่ยครับได้ชัยชนะในสมรภูมิรบครั้งนี้ส่วนดมิตรี เมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นเนี่ยครับซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียพูดสั้นๆนะฮะแต่ก็ได้ใจความบอกว่าวันนี้ชัดเจนเยอรมนีนั้นต้องการทำสงครามกับรัสเซียนะครับนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่านอกจากเรื่องของกรณีรัสเซียกับยูเครนแล้วเราจะเห็นว่ามันมีอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องติดตามก็คือเรื่องของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแม้ว่าข้อตกลงในการยุติการยิงชั่วคราวเนี่ยทางด้านของทางการอิสราเอลเนี่ยได้มีการตอบรับข้อตกลงแล้วแต่ว่าทางกลุ่มฮามาสยังไม่ได้มีการรับเงื่อนไขแต่อย่างใดซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการนะคะแต่มีการรายงานว่ามีเหตุการณ์เรื่องของการยิงจรวดต่อต้านรถถังนะถูกยิงจากฝั่งเลบานอนนะข้ามมายังชายแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลอยู่บริเวณนิคมการเกษตรมาโกเลียทางตอนเหนือของอิสราเอลนะคะซึ่งสื่อท้องถิ่นมีการรายงานว่ามีผู้ที่เสียชีวิต1 รายยังไม่ได้ระบุสัญชาตินะคะแล้วก็เป็นชายเนี่ยอายุวัยประมาณ30 ปีรวมไปถึงมีคนรับบาดเจ็บ7 รายด้วยกันคือบาดเจ็บสาหัส2 รายบาดเจ็บปานกลาง4 รายบาดเจ็บเล็กน้อย1 รายหน่วยบริการทางแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติร่วมกับกองทัพอิสราเอลได้เข้าไปช่วยเหลือและก็นำส่งโรงพยาบาลทางเฮลิคอปเตอร์ส่วนเรื่องของการตรวจสอบนะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นแรงงานไทยซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในสวนผลไม้ค่ะครับก็คือ7 รายที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นแรงงานคนไทยนะฮะ7 รายแต่ว่าเสียชีวิตนั้นยังไม่ถูกระบุสัญชาตินะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทะเลแดงนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยมีการรายงานข่าวนะครับว่าเรือรบลำหนึ่งของอิตาลีนะครับที่ชื่อเรือพิฆาต
ไกโอดูริโอนะครับได้มีการยิงขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีตกนะครับซึ่งอิตาลีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการแอสไปเดสนะครับซึ่งแอสไปเดสนั้นเนี่ยเปิดตัวเมื่อ 19 กุมภาพันธ์นะครับเป็นความพยายามของสหภาพยุโรปซึ่งไม่ได้ไปร่วมกับทางด้านสหรัฐเนี่ยนะครับกับทางด้านอังกฤษนะครับสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยเขาจะมีปฏิบัติการที่ชื่อว่า Prosperity Guardian นะครับแต่ว่ายุโรปเนี่ยเขาใช้ชื่อปฏิบัติการว่า Aspides นะครับปฏิบัติการเนี่ยคือเขาต้องการที่จะคุ้มครองเส้นทางการเดินเรือเท่านั้นจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มฮูตีหรือจะไม่โจมตีเนี่ยฮูตีเนี่ยในเยเมนนะครับซึ่งแตกต่างจากสหรัฐอเมริกากับอังกฤษนั่นตรงนั้นจะโจมตีฮูตีเนี่ยในเยเมนด้วยปรากฏว่ามีการรายงานข่าวนะครับว่าเรือรบหรือว่าเรือพิฆาตของอิตาลีเนี่ยนะเพิ่งเข้ามาประจำการในพื้นที่ทะเลแดงก็พบเนี่ยครับตรวจจับเห็นขีปนาวุธหรือว่าจรวดเนี่ยของกลุ่มฮูตีลูกหนึ่งเนี่ยมันถูกยิงเข้ามาแล้วมันพุ่งตรงมาที่เรือของอิตาลีพอเข้ามาอยู่ในระยะใกล้เนี่ยระยะ6 กิโลเมตรก็เลยมีการยิงสกัดซะนะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยฮูตีก็ออกมาบอกเนี่ยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะโจมตีเรือของอิตาลีแต่อย่างใดพวกเขาต้องการโจมตีเรือของศัตรูก็คือเรือของทางฝั่งของเนี่ยเป็นเรือบรรทุกสินค้าหรือว่าเรือพิฆาตของสหรัฐและอังกฤษนะครับแต่ว่าอิตาลีนั้นเนี่ยไปสกัดทิ้งซึ่งตรงนี้แหละหลายฝ่ายนั้นก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์ว่าการที่อิตาลีเนี่ยไปสกัดแบบนี้มันจะทำให้กลุ่มฮูตีเนี่ยมองว่าอิตาลีเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายเป็นศัตรูไปด้วยหรือไม่นะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ทะเลแดงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับอันมาซีรานะครับซึ่งเป็นสื่อมวลชนหลักในกลุ่มฮูตีของเยเมนเนี่ยครับได้มีการออกมาประกาศนะครับเป็นการอ้างคำพูดของมิสเฟอร์อัลนูแมร์รัฐมนตรีกระทรวงโทรคมนาคมของกลุ่มฮูตีว่าตอนนี้เนี่ยเรือต่างๆที่จะเดินทางผ่านน่านน้ำเยเมนนั้นเนี่ยจะต้องขอใบอนุญาตนะจากหน่วยกิจการทางทะเลที่ควบคุมโดยฮูตีนะครับในการขอใบอนุญาตและจะต้องแจ้งข้อมูลตัวเรือกับกองทัพเรือเยเมนทั้งหมดหมายความว่าเรือที่จะเข้ามาเนี่ยครับผ่านน่านน้ำเอเดนผ่านน่านน้ำเยเมนช่องแคบบับอัลมันดับเข้าสู่พื้นที่ทะเลแดงและไปสู่คลองสุเอตนั้นเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากกระทรวงของทางด้านกลุ่มฮูตีก่อนถ้าคุณไม่ขอเดี๋ยวถูกโจมตีนะคุณต้องให้ข้อมูลก่อนว่าเรือคุณนั้นเนี่ยบรรทุกอะไรเป็นสัญชาติอะไรจุดหมายปลายทางไปที่ไหนนะครับซึ่งน่านน้ำอาณาเขตตามคำสั่งที่ออกมาคือน่านน้ำครึ่งหนึ่งของช่องแคบบับอัลมันดับที่มีความกว้างเพียง20 กิโลเมตรซึ่งเป็นปากทางเข้าสู่ช่องทะเลแดงนะครับเป็นเส้นทางขนส่งทางเรือที่สำคัญของโลกโดยเรือพาณิชย์15%สัญจรผ่านทางนี้ระหว่างทางไปหรือกลับจากคลองสุเอตนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นบริษัท SCG Global Communication ในฮ่องกงระบุนะครับว่าสายเคเบิลสื่อสารใต้น้ำอย่างน้อย4เส้นได้แก่เอเชียแอฟริกายุโรปแล้วก็เกตเวย์อินเดียของยุโรปซีคอมและTG เอ็นกันเนี่ยครับได้รับความเสียหายในทะเลแดงบริษัทประเมินว่าความเสียหายดังกล่าวส่งผลกระทบต่อปริมาณรับส่งข้อมูล 25% ที่จะส่งผ่านสายเคเบิลใต้ทะเลแดงและระบุในแถลงการว่าได้มีการวางแผนเปลี่ยนเส้นทางวางสายเคเบิลใหม่ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวกลุ่มฮูตีกล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของสหรัฐแล้วก็อังกฤษนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ